หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายนพสินตรีระยาพิวัตรหรือไซน้าเปิดเผยว่าวันนี้นายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของตะวันจะนำเอกสารมายื่นขอประกันตัวตะวันและแฟรงค์อีกครั้งแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนี่ยอดน้ำและอาหารอยู่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจคือผมแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงอยู่เสมอว่าทั้งสองคนอาการจะเป็นไงบ้างเราเนี่ยอยู่ข้างนอกแค่อดข้าวแค่2 มื้อเราก็ทรมานแล้วอ่ะเขาทั้งสองคนต้องทำถึงขนาดไหนเพื่อได้รับความยุติธรรมซึ่งเขาควรจะได้รับตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็อยากจะฝากทุกคนด้วยว่าจริงๆแล้วความยุติธรรมเนี่ยมันควรมอบให้ทุกคนโดยที่ไม่ต้องทรมานร่างกายตัวเองโดยที่เขาไม่ต้องทำเขาทุกคนควรได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันนอกจากนี้เนี่ยวันนี้พ่อของทานตะวันเนี่ยได้มายื่นประกันตัวทั้งตะวันแล้วก็แฟรงค์ด้วยเดี๋ยวจะให้แบมอ่านแบบคำแถลงที่พ่อยื่นมาล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าด่วนศาลอาญายังมีคำสั่งไม่ให้ประกันตะวันแฟรงค์คดีมาตรา 116 กรณีถูกกล่าวหาว่าบีบแตรใส่ขบวนเสด็จหลังเช้านี้พ่อและทนายความเข้ายื่นคำร้องขอประกันเป็นครั้งที่ 5 เพื่อให้สุขภาพร่างกายของจำเลยทั้งสองพ้นจากความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายแก่ชีวิตเนื่องจากวันนี้แพทย์ประเมินว่าตะวันเสี่ยงหมดสติและหัวใจหยุดเต้นได้ตลอดเวลาแต่ตะวันยังปฏิเสธไม่ขอรับการรักษาหรือแผนช่วยเหลือฉุกเฉินและช่วงค่ำแพทย์ได้ย้ายตะวันไปที่หอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงรวมเพื่อเฝ้าระวังอาการตลอดเวลาคำร้องขอประกันยังระบุได้ว่าพฤติการของทั้งสองในคดีนี้ไม่ปรากฏเหตุที่ศาลจะไม่อนุญาตให้ประกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 108/1 อย่างไรก็ตามคำสั่งไม่ให้ประกันครั้งที่ 5 ของศาลอาญาระบุว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมทั้งนี้คำสั่งไม่ให้ประกันตะวันกับแฟรงค์คดีมาตรา 116 ครั้งที่ 5 ระบุศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเหตุตามคำร้องครั้งนี้อ้างว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีอาการวิกฤตอันเป็นเหตุที่อ้างในการขอปล่อยตัวชั่วคราวในครั้งก่อนซึ่งศาลนี้ได้ระบุเหตุผลไว้ชัดแจ้งแล้วที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองแม้ผู้ต้องหาทั้งสองจะมีอาการวิกฤตกว่าเดิมตามที่ผู้ร้องกล่าวอ้างแต่เมื่อผู้ต้องหาทั้งสองอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสองจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตจึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมยกคำร้องล่าสุดศูนย์ทนายความยังได้รายงานว่าเมื่อวันที่ 14 มีนาคมศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุก 2 ปี 6 เดือนบุ๊กธนายุทธศิลปินแรปเปอร์วง Eleven Finger ในคดีครอบครองวัตถุระเบิดหลังเจ้าหน้าที่ตรวจพบประทัดลูกบอลไข่ก้องพลุควันและระเบิดควันที่บ้านพักเมื่อปี 2565 ระบุพฤติการเป็นอันตรายต่อสังคมแม้ไม่เคยได้รับการต้องโทษมาก่อนแต่พฤติการเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมไม่มีเหตุให้ลดโทษหรือรอลงอาญาปัจจุบันบุ๊กถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมาแล้ว174 วันโดยที่ไม่ได้รับสิทธิประกันตัวเรื่อยมาแม้จะเคยยื่นประกันด้วยเหตุที่ย่าของเขาล้มป่วยผลของคำพิพากษาจะทำให้บุ๊กยังคงถูกคุมขังต่อไปขณะเดียวกันได้รับแจ้งคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการคดีพรก.ฉุกเฉินอีก1 คดีกรณีห้ามประชาชนผู้สังเกตการชุมนุมม็อบทะลุแก๊สบริเวณที่ใต้ทางแยกดินแดงเมื่อวันที่ 21 กันยายน 64 โดยเห็นว่าไม่ปรากฏว่าทั้ง 5 ร่วมจัดกิจกรรมหรือชุมนุมมั่วสุมหรือกระทำการอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยแต่อย่างใดผู้กล่าวหาเป็นเจ้าพนักงานที่เข้าติดตามการชุมนุมและได้จัดทำรายงานเหตุการณ์พร้อมร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงในชั้นตำรวจพนักงานสอบสวนได้มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาแต่เมื่อส่งสำนวนไปยังอัยการพนักงานอัยการศาลแขวงพระนครเหนือมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีเด็ดขาดส่งถึงผู้กำกับการสน.ดินแดงเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 โดยอัยการพิจารณาว่ากรณีจะเป็นความผิดตามข้อกล่าวหานั้นจะต้องเป็นกรณีที่เป็นการชุมนุมหรือมั่วสุมกันอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยและต้องเป็นการจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลจำนวนรวมกันมากกว่า 25 คนตามข้อกำหนดฉบับที่ 32 แห่งพรก.ฉุกเฉินปี 2564
แต่จากคำให้การของผู้กล่าวหาและพยานในที่เกิดเหตุและตามรายงานการสืบสวนเห็นได้ว่าผู้ต้องหาทั้ง 5 ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือร่วมกันกระทำความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ศูนย์ทนายความบอกว่าคดีนี้นับเป็นคดีพรกฉุกเฉินคดีที่ 17 ที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมบริเวณดินแดงที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีขณะที่ยังคงมีคดีพรกฉุกเฉินของผู้ไปสังเกตการณ์หรืออยู่ร่วมที่บริเวณดินแดงในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม 2564 ดำเนินอยู่ในชั้นสอบสวนอีกกว่า 30 คดีเนื่องจากตำรวจมีการกล่าวหาแยกคดีไล่เรียงไปตามวันที่เกิดเหตุขณะที่ภาพรวมมีคดีข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากการชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปี 2563 ที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีไปแล้วอย่างน้อย 67 คดี แต่ก็มีคดีจำนวนมากที่อัยการสั่งฟ้องต่อศาลโดยแนวโน้มคดีที่จะต่อสู้ในชั้นศาลศาลก็มีแนวโน้มที่จะยกฟ้องมากกว่าเห็นว่ามีความผิดโดยการใช้ข้อหาตามพรกฉุกเฉินของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อการชุมนุมที่ผ่านมามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ